ชมรมเอนดูโรดอยเต่าขอเชิญชมการแข่งขันมอเตอร์ไซค์วิบากการกุศลรายการดอยเต่าซิตี้ครอสแอนด์เอนดูโรครั้งที่ 6ในวันอาทิตย์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2562 นี้ท่านจะได้พบกับการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์วิบากหลากหลายรุ่นตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นงานนี้ชมฟรีบัดดอยหนทางลาดยางบัดดอยบ้านป่าบ้านดอยไฟฟ้ามาถึง